เหมาหมดเลยเหรอ 50 บาทเองเจ๊ หัวใจปั้มขำว่ะ50 บาทเลยนะ 50 บาทเองเจ๊ช่วยยายแกใช่ไหมพอเราเดินไปยายจกออกมาอีก3 เข่ง หมดแล้ว ใช่ไหมยาย ไอ้นี่ พอหนูเดินไปปุ๊บออกมาอีก3 เข่ง คนเลยเข้ามาคนเลยคนโอ้รถมารับถึงที่เลย เจ๋ง งัวไหมงัวหวานไหมเปลือกไหม ยายอย่าไปยุมันเดี๋ยวมันเอาหมด เนี่ยหวาน ยายยายบอกว่ายายมีแค่นี้นะเว้ยแตงโมยายมีแค่นี้ นี่ไม่มีมีเห็นไหมเนี่ย ใจเต้นดุกๆเว้ยอยากเมาเว้ยอยากเมา คือแบบว่าอยากเมา ถ้าหนูไม่ยืนอยู่ตรงนี้มันเมาไปแล้วนะยาย จริงหรือเปล่า เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปตรงนั้นเลยนะป้ายนั้นน่ะโอ้ป้ายอยู่ตรงนี้นี่เองเราเพิ่งรู้กลับบ้านแล้วจบทริปแล้ววัดสตือ